สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเว็บเดอร์หน้าจอครับในคลิปนี้กลับกันมาอีกแล้วนะครับกับการเขียนโปรแกรมภาษา Go แบบพื้นฐานในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง Array Slice นะครับจากครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องArray Map ไปแล้วนะคลิปนี้จะเป็นเรื่อง Slice นะครับย้ำอีกทีผมจะสร้างไฟล์ที่มีชื่อว่า array.go ครับชื่อซ้ำไม่ได้เนาะต้องเป็น array3.go หลังจากนั้นเราก็ copy ไฟล์โค้ดจากไฟล์ main ออกมาเลยครับนำมาวางประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัวครับตั้งชื่อตัวแปรว่า slice slice มันจะแตกต่างจาก array ปกตินิดนึงครับปกติเนี่ยถ้าเราใส่ปีกาแบบนี้ใช่ไหมครับเราเนี่ยจะต้องใส่จำนวนที่ต้องการจองว่าarray นี้มีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวอย่างเช่นใส่เลข5ครับก็จะสามารถใส่ข้อมูลใน array ได้5ตัวนั่นเองแต่ถ้าเป็น slice นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องระบุจำนวนข้อมูลที่จะใส่นั่นเองครับเสร็จแล้วผมจะให้ข้อมูลใน slice เนี่ยมีเป็นข้อความครับ string แล้วก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยครับเอาคำว่า hi และคำว่าโฮแล้วกันเสร็จปุ๊บผมจะลองปริ้นออกมาแสดงดูครับเอาตัวแปรมาใส่เลยครับแล้วก็ผมจะแสดง array ที่0เนาะarray มันจะรับจาก0และ1ใช่ไหมครับเนี่ยครับนี่คือ0มีข้อมูล2ตัวเป็น0และ1มันจะเริ่มนับจาก0โอเคลองปริ้นดูรันเลยครับสิ่งที่ได้ก็จะแสดงคำว่า hi ออกมานั่นเองว่าทำไมเป็น hi ทั้งคู่เดี๋ยวผมลบแสดงว่าพิมพ์ตรงนี้ผิดใช่ไหมผมจะแสดงข้อมูลตัวที่1ออกมานะครับใน array ที่1รันเลยครับก็จะแสดงคำว่า whole ออกมานั่นเองได้ประมาณนี้ครับและทีนี้ array slice เนี่ยสามารถเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันคัดลอกออกมาเลยให้เราเอาตัวแปรตัวนี้มานะครับเท่ากับ append นะครับเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตัวแปร slice ให้เราพิมพ์แบบนี้ฮะแล้วก็ข้อมูลที่เราจะเพิ่มครับผมจะเพิ่มคำว่า hello และเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเราลองปริ้นออกมาทั้งหมดแสดงข้อมูลทั้งหมดใน array ออกมาดูครับจะเห็นได้ว่ามันมี hi whole และ hello world hello เฉยๆทีนี้เราลองใส่คำว่า world ลงไปผมพิมพ์ผิดช่างมันก่อนแล้วกันมันจะมีคำว่า hi whole hello และ whole โอเคแล้วทีนี้เราสามารถเพิ่มได้อีกเรื่อยๆครับอย่างเช่นจะมีคำว่า heap ด้วยกด run ฮะ hi whole hello แล้วก็ her แล้วก็ heap ครับเดี๋ยวผมจะแสดงข้อมูลตัวสุดท้ายเป็นช่องที่0 1 2 3 4 5โอเคเป็นข้อมูลที่5มีทั้งหมด6ตัวแต่ว่ามันเริ่มนับจาก0นะ0 1 2 3 4 5เนี่ยครับจะปริ้นแสดงข้อมูลอันที่5ออกมาครับลองดูครับปริ้นออกมาก็แสดงคำว่า heap ออกมาเนี่ยครับนี่คือ array sliceคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วคลิปหน้าเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันต่างๆในภาษา Go ครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย